บล็อกนะคะอันบล็อกอะไรคือเรื่องมันมีอยู่ว่า อันบล็อกก็คือแปรงฟันคือวันนี้เนี่ยน้องลินได้ไปที่มิสเตอร์เดย์ไวมาแล้วก็ได้ไปเจอเซตหมอฟันมา เรามีของคุณหมอเยอะมากเลยนะคะ คราวนี้ก็จะมารีวิวของกันเนี่ยอันนี้เป็นมีดของคุณหมอนะอันนี้ก็จะเป็นกรรไกรอันนี้ก็เป็นช้อนเหมือนช้อนฟันเหรออันนี้ก็เป็นเป็นที่เจาะอันนี้เป็นกรรไกรอันที่หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นที่คีบอันนี้เป็นคนลูกค้าหรือว่าน่าจะเป็นที่เอาไว้ใช้อันนี้เป็นแปรงยาสีฟันอันนี้เป็นสีฟันของจริงมาแล้วอันนี้ฟันค่ะทุกคนดูเหตุการณ์หลังจากนี้ดิเมื่อกี้มีอะไรปลิวมาด้วยคือแบบอยู่ใกล้หน้าต่างไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวกระจกมันอันนั้นเลยอ่ะดูสิคนลมค่ะด้าไม่คือมันเป็นความหวังของประเทศชาติแล้วนะฝนมันเข้ามาตรงซอกนี้แน่เลยอ่ะแล้วมันก็มาโดนพม่านะ